สในรายการท่องล่ากับลาเนสเย่หลังจากที่ห่างหายไปนานมากถึงมากที่สุดนะครับกับรายการนี้นะเพราะว่ามันเป็นรายการท่องเที่ยวไงอย่างที่บอกบ่อยๆเลยนะครับว่าเรายังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยเรายังไม่พร้อมที่จะแบบชิปหายไม่ว่าเลิกเที่ยวไม่ได้ ยังต้องแบบทำอาหารแดกอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะที่ทำให้มีโอกาสได้ไปนะครับก็เลยจะไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูเฮ้มาอ้อมมากินไข่ต้มนี่ตัวใหญ่มากอะ Put your hands up in the air Tapi udah tidur di kamu เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะว่าแผนของเราเนี่ยจะมียังไงบ้างนะครับก็คือตอนนี้เป็นเย็นวันศุกร์นะก็เดินทางออกจากระยองนะครับไปเจอกับเพื่อนๆที่จังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อขึ้นรถตู้แล้วก็ออกเดินทางเลยในคืนนี้นะครับนอนในรถเนาะพอไปถึงที่โน่นก็น่าจะสายๆเช้าๆสายๆไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะไปล่องแก่งนะฮะแล้วก็เที่ยวน้ำตกทีลอซูอะไรอย่างเงี้ยนะจากนั้นก็กลับมาเช็คอินที่รีสอร์ทตอนเช้าเนี่ยก็จะไปดูทะเลหมอกนะครับแล้วก็เดินทางกลับมามีปาร์ตี้เล็กน้อยที่นครปฐมนะฮะตัดภาพอีกทีหนึ่งไปที่ขึ้นรถตู้ที่นครปฐมเลยนะครับไปถึงนครปฐมแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรถตู้ต่อไปที่จังหวัดตากนะครับคลิปนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นพิกกี้ครับเย้ พิกกี้เป็นคนไม่ใช่คนธรรมดานะครับเป็นคนบ้านเดียวกัน คนอุบลนี่เวลา6 โมงนะครับเรายังไม่ถึงนะ ถึงตรงวงเวียนที่วงเวียนไปอุ้มผางนั่นแหละไม่รู้ว่ามีกี่วงเวียนนะน่าจะมีอันเดียวนี่แหละนะก็เห็นบอกว่าอีก50 กิโลว่างั้นเราอยู่หน้าห้องน้ำนะ โลเคชั่นดีๆ ก็เพื่อให้ทุกคนมีตัวตนในคลิปของเราอย่างเป็นทางการนะฮะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวสั้นๆนะ2 ท่านแรกครับอ้อมค่ะรัดกระบังที่ครับพัทยาเราอยู่จังหวัดอะไรนะโอ้ยสูงไปวะชื่อรักชานนท์นะครับชื่อเก่าชื่อกิติศักดิ์มาจากไหนอยู่ระยองครับจริงเหรอตอนไหนวะเดือนครับจากนครปฐมจากนครปฐมจริงครับมาจากไหนครับมาจากนครปฐมครับดีค่ะชื่อเพลงค่ะมาจากนครปฐมค่ะชื่อมอยมาจากระยองถึงแล้วนะครับที่พักของเราทีลอซูริเวอร์ไซด์นะฮะก็เดินทางทั้งสิ้น12 ชั่วโมงนะเพียนานกว่ากลับบ้านอีกเด้อความลำบากก็คือเส้นทางที่มาเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะ 1,200 xx โค้งอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่หลับนะครับเมารถพวกแน่นอนเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการนอนนะก็เพิ่งจะตื่นขึ้นมาอันนี้รีสอร์ทของเราดีอยู่นะมีเวทีด้วยแล้วก็เป็นแบบเหมือนลานกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะอยู่ริมน้ำนะเพราะว่าชื่อบอกว่า Riverside นะฮะนี่ก็เป็นแบบ overview นะบรรยากาศแบบว่าคร่าวๆรอบๆนะฮะรีสอร์ทเดี๋ยวไปดูห้องกันนะครับตอนนี้อยู่บนรถ2 แถวนะฮะกำลังจะไปล่องแก่งใช่ปะใช่กับสมาชิกอีก8 คนนะครับเย้
คนอันนี้ไม่ใช่คนอันนี้เป็นผี ใช่แล้วอ๋อแสดงว่านี่เป็นคนเอาเพื่อนมาเผาคนนี้ตั้งแต่ย่างมาไปมันก็เลยเห็นเป็นแย้แต่วันนั้นแต่คนนั้นไม่ขนาดที่อยู่ในห้องเป็นคนเดียวที่เข้ามาเขาเลยคิดว่าข้างหลังถูกได้ไหมจะได้ยังไงเอ้ยในน้ำคงคา ยังต้องมาคุยกับมึงอีก เอาไปกรอกมาให้น้องทำไมมึงหยิบมา In our world here, we live a happy little mountain. ใช่ ใช่ ใครบอกว่าการเที่ยวคือการพักผ่อนไอ้นี่น้ำตกอะไรนะ น้องอ้อมพี่ถามหน่อย เวลาอยู่ในวิดีโอของพี่กี้อ่ะ คือปกติเป็นคนพูดเก่งใช่ปะแต่ว่าอยู่ในวิดีโอเงียบ เขาพูดคนเดียว อ๋อแย่งพูด แทรกน้องเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับน้องบอกมึงอยากเปียกกูก็ต้องมาเดือดร้อนเปียกกับมึงด้วยน้อง ทำหน้าอย่าไปต้องครับโอ้ยจะพาไม่ได้อย่ามาแบบเต็มที่บ้านหลังเรานะ พี่กี้บอกขึ้นเรือแต่ไม่เท่าไหร่ขึ้นตรงเนี้ยกูจะตายเอาเนี่ย เดี๋ยวเลิก นี่คือพี่กี้นะครับ จากช่อง JKder ให้เกียรติมาคอลแลบกับช่องของเราในวันนี้นะครับและตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำร้อนนะครับ นี่น้ำผึ้งมะนาวเขาบีบสดๆเลยอ่ะ บ่อน้ำร้อน Hot Spring บ่อน้ำร้อนเป็นทานน้ำใต้ดินตามธรรมชาติที่ไหลผ่านชั้นความร้อนใต้พิภพทำให้กระแสน้ำร้อนขึ้นไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำแม่กลอง เป็นจุดแวะพักที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการคลายความหนาวหลังจากล่องเรือผ่านใต้น้ำตกทีรอจ่อด้วยการลงไปนอนแช่สักชั่วครู่จะทำให้กล้ามเนื้อร่างกายได้ผ่อนคลายเป็นอย่างดีความร้อนประมาณ40 องศาไปเดี๋ยวเราไปกันนะ ไม่มีใครมากับเราหรอกอุ้ยสัมผัสได้ถึงความอุ่นน่ะอุ้ยอุ่นน่ะว้าว40 องศาจริงๆก็ไม่ต่างจากอุณหภูมิที่ประเทศชาติไทยนักสักเท่าไหร่ มันมาจากตรงโน้นมันลงได้ทั้งตัวไหมอ่ะก็ลงไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่าให้แช่แค่ขาอุ้ยมันร้อนจริงๆนะทุกคนจะมาเร็วมากินไข่ต้มมา เกียบตุ๊ดเว้ยผีกูบอกไปแล้วว่าทีนี้กูจะขายสวยกูไม่ขายตลก มานั่งกับ คืออะไร 108แล้วก็แชร์ครับ เรากำลังจะถึงจุดพีคนะได้อีก5 4 3 2 ต้องเปลี่ยนคำถามว่าจะได้ไหมครับ เกือบจะได้แล้วเรือมึงก็มาเนี่ย
อุ้ย สุดแล้วมันไม่มอง เราอยู่ที่ถ้ำตะโคบินะครับ เป็นวรรณอุทยานนะ มีหลายชื่อแหละ จะเอาไฟมาส่องหน้าแต่มันเขาให้ไฟฉายมาด้วยนะครับ เพื่อให้เราแบบส่องดูแบบต่างๆนี้ต้องผวนไหม ห้ามทัชนะ เดี๋ยวเพชรแยะถ้าทันได้เพชรจะแยะเลยนะ นี่ไงน้ำบริสุทธิ์ ไหนมีน้ำด้วยเหรอ นี่ไง จับไม่ได้เหรอ อะไรตุงๆออกเลยที เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะค้างคาวอ่ะ เสียงจิ้งหรีดด้วย ค้างคาวเปล่าเฮ้ย มันจะฉี่ใส่หัวไหมเดินผ่านเอาละฮะ เป็นอะไรนะ แม่ไก่ปะเนี่ย แนวมองครับ แนวมอง รู้ไหมครับมองอะไร มองอะไร มองกระสุนทำไมพี่ครับ เฮ้ยราคาเท่าไหร่ที่พูดแล้วเฮ้ยถ่ายรูปได้ไหม อันนี้ยังไม่ อืมอันนี้เป็นหินงอกที่งอกมาจากพื้นนะครับ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เอาหินมาล้อมไว้ เพื่อไม่ให้เราเหยียบเนาะ เพราะว่าถ้าถูกเหยียบถูกจับอะไรเงี้ยมันจะตายนะครับ มันจะหยุดการเจริญเติบโต ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะวังป่าปู นี่คือน้ำคลองที่เรา อะไรคือวังปลาปลากลับ กลับเหรอ อ้าว ตามน้องๆเข้ามาโหตัวเบอร์เพิ่มเลยอ่ะ เอาไปกินอีกเลยเนี่ยปลาสวายปะ อ้าวปลาพวงครับ กินไม่ได้ดิ เฮ้ยตัวมันใหญ่เกินอ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนะ เพื่อนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะหลังจากที่เราตื่นขึ้นมา คือมันเหนื่อยมากเว้ยเพราะว่าเมื่อคืนเดินทาง ก็คือนอนบนรถใช่ไหมซึ่งมันก็ไม่เป็นอันนอนหรอกมาถึงปุ๊บก็เที่ยวต่อเลยนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้น เราเพิ่งจะได้อาบน้ำนะเป็นเวลาเกือบ24 ชั่วโมงเลยนะตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับไปกินข้าวกันดีไหมตื่นขึ้นมาก็กินเลย อันนี้คือมื้อเย็นที่โรงแรมเตรียมไว้ให้เรานะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแบบเชฟต่างๆนะเราก็เตรียมของมาเยอะแยะนะ อยู่ด้านโน้นจะมาได้ทำไมล่ะ
จะบอกว่าหลุมดักควายอยู่แถวนี้หมดเลยนะกินยัง หน้าเฉยๆมากเลยอ่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนอะน้องอ้อมแล้วทำไมมันมืดขนาดนี้ซึ่งเราจะทันใช่ไหม นี่คือชมหน้าของสมาชิกที่ได้ไปต่อนะ สิไปต่อคือสิพ่อสำนี นั่นคือรู้ตัวเหรอนะครับอะไรอย่างนี้ด้วย มีลานจอดรถนะครับ แล้วก็เดินต่ออีกประมาณ50กิโลนะทุกคน สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของแถบนี้นะฮะก็คือร้านกาแฟครูซันนะครับ มีกาแฟและของฝากจำหน่าย ต่างๆฟิลเดอร์ซอร้านกาแฟเมื่อกี้ยังไม่ต้มน้ำนะครับ ก็เลยมาอีก1 ร้าน นี่คือร้านกาแฟอาโมอาปาอามีกาฟรืเดชิโดเดจิกาโวกาโวกาโวกาโอ้ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกทีลอซูนะครับ โดยการนั่งรถไปก่อนนะประมาณ1 ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ที่พักของเรานะแล้วก็ต้องไปเดินเท้าต่ออีกนะฮะสภาพถนนก็ดีนะ หรือว่าจะมีช่วงที่ไม่ดี ก็มีสมาชิกเพิ่มนะครับน้องๆครับตื่นแล้วฮะป้ายประวัติของทีลอซูนะครับอภินันทนาการจาก AIS นะเป็นเครือข่ายน่าจะเครือข่ายเดียวที่มีสัญญาณนะเพราะว่าในมือนี้คือ True เงียบหายนะฮะโอเคก็เป็นจุดพักรถเดี๋ยวเราต้องเดินเท้าขึ้นไปอีก 1.5 กิโลเมตรนะครับ กิโลครึ่ง กิโลครึ่งใช้เวลาเดินประมาณ3 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าก็แล้วแต่พิธีของแต่ละคนนะเพราะว่าข้างบนนี้มันกางเต็นท์ได้นะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานวรรณอุทยานอะไรมันต่างกันยังไงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน่าจะอุทยานน่าจะไม่มีสัตว์ที่แบบเจอหรือเปล่าแค่แห่งชาติจะป่าหรือเปล่าเขาจะรู้ได้ว่าจะมีหรือไม่มีเขาก็คงมีการสำรวจก่อนว่าจะต้องถามว่ามีความหมายดิไม่แล้วมันก็เป็นไปได้ยากเปล่าที่จะไม่มีสัตว์อะจะมีส่วนลูกชาติด้วยอุ้ยตัวโคตรใหญ่อ่ะอุ้ยตัวใหญ่มากอ่ะมันจะไม่มาทำร้ายเราใช่ไหมครับมันจะเข้าใจไหมว่าที่เราทำอยู่นี่คือไม่ได้ยุ่งนะน้ำไม่ได้แตกต่างจากเมื่อวานตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่กันที่ไหนวะ มุกใช่ปะทีลอซูนะฮะก็ผ่านจุดชมวิวมาแล้ว แต่ว่าเราจะไม่หยุดที่แค่นั้นนะเพราะว่าเราจะไปเล่นน้ำครับนี่วิธีการไปจุดเล่นน้ำของเรา เฮ้ยมีลูกด้วยเนี่ย ดีแล้วแหละ นี่กินได้ปะ ใช่ไงลูกเดื กิ อน แล้วดูยังไงลูกเดือยไม่ใช่ลูกเดือยมาเดือ มาเดือ เออ ที่ว่ามีแมงหวีข้างใน ใช่ลูกเดือย กิน
คิดถึงพี่กี้จัง Put your hands up in the air ปินดีครับ เจอกันอีกแล้ว โดดได้ป่ะ กระโดดได้ไหมอ่ะไม่ได้ หรอ นี่เราอยู่ในน้ำมันเย็นมากนะครับ ใครกะว่าจะมาเล่นน้ำแบบชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยตายได้นะครับไม่เลย ที่ตอนแรกเราจะมาตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆแต่ว่ามันเป็น private รัดมันนั่นเลยก็ได้นี่นะทุกคนสังเกตนะครับน้ำตกเนี่ยจะมีความเป็นแบบหินงอกหินย้อย เราสันนิษฐานว่าในน้ำเนี่ยน่าจะมีแบบว่าพวกแคลเซียมหรือว่าแร่ธาตุอะไรต่างๆนะครับทำให้มีหินงอกลึกมาตรงนี้อุ่นวัดความลึกดิ เฮ้ยยืนได้วะ จกตาดิ จกตาEverything you said they already knew, more or less. So here's something that you didn't know. Two very special homework. เมื่อคืนด้วยชาร์จไปเปลี่ยนปะใช่แบนหมดดูต่อข้างหน้านางพญา กลับค่ะแล้วก็กลับไปที่รีสอร์ทอาบน้ำเก็บของแล้วก็ไปกินข้าวร้านกาแฟเมื่อเช้านี้ หนูผีเพิ่งกลับมาจากทีรอซูปกติหัวใจเราจะอยู่ตรงนี้ปอดแล้วก็ตับใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้จ้า แล้วทริปที่โลซูครั้งแรกของเรานะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะก็ปิดคลิปแล้วก็จบคลิปในรถนี้เลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะจบเนี่ยขอสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 3,300 บาทโดยประมาณนะก็จะมีค่าที่พัก1คืนนะแล้วก็รถตู้เนี่ยเราเหมากันมานะครับก็มันมีทั้งสิ้น12ที่นั่งนะแต่ว่าเรามากันแค่9คนนะครับเนื่องจากว่ามี2คนเทเรา เดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้ให้ดู กิจกรรมที่ทำนะก็จะมีล่องเรือล่องแพมีไปวัดไปตลาดนี่นับไหมไปวัดไปตลาดไปวางปลาใช่ไปให้อาหารปลานะครับอาหารเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้ตั้งแต่เช้าวันแรกที่เราไปถึงเลยแต่พอดีว่าไปถึงช้ามากนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังเตรียมไว้ให้นะยังเก็บไว้ให้ยังเหลือไว้ให้ นะก็ให้ทั้งสิ้น4 มื้อนะครับกินหรูอยู่อย่างราชานะครับเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดินทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้นดอยหัวหมดนะแต่ว่าเราบุญน้อยนะก็เห็นนิดเดียวเห็นพระอาทิตย์นิดเดียว เพราะว่ามันมีเมฆบังจากขอบฟ้าแล้วก็เมฆเป็นแคบนิดเดียวนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันทำให้เราได้แบบว่าบรรยากาศของการนั่งรถตู้ฝ่าสายฝนกลับนี้ ซึ่งดีหรือเปล่า ไม่ได้ดีโคตรเสียวนะตอนนั้นลงเขาด้วย แต่ก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่ตกตอนที่เราไปทีลอซูนะครับก็ไคลแม็กซ์ของคลิปนี้ก็คือน้ำตกทีลอซูนะครับน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วก็สวยเป็นอันดับ3ของเอเชียครับอันดับ7ของโลกด้วยนะแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดนะที่กล่าวมานะครับก็คือรวมอยู่ใน 3,300 เลยนะก็ดีนะถ้าเกิดว่ามาคนเดียวเนี่ยไม่รู้ว่าจะมายังไงนะไม่รู้ว่าจะไปทีลอซูยังไงอะถ้ามาคนเดียวอะเพราะว่ามันต้องเหมารถ2 แถวขึ้นไปนะครับก็คงไม่มีใครบ้าแบบขึ้นไปคนเดียวมันก็คงมีวิธีแหละก็ลองไปหาดูแล้วกันนะฮะเ
พิ่มเติมนิดนึงนะฮะก็คือว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีสมาชิกหนึ่งท่านนะไม่สามารถเดินทางไปทีรอซูกับเราได้ทางรีสอร์ทนะครับก็ได้ทำการคืนเงินให้กับเรา500 บาทซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่กี้มาณที่นี้นะครับที่ไม่รับเงิน500 บาทคืนแต่ว่าสนับสนุนเป็นงบประมาณมื้อเที่ยงของเราที่ปั๊บตบมือรับของฝากคนดีครับคนดีจบมื้อเที่ยงก็จบแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์ subscribe นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับขออภัยด้วยนะฮะถ้ามีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดนะครับไปแล้วบ๊ายบายจะรีวิวเบาะรถตู้นิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าทุกคันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่า เราไม่ชอบเลยอ่ะเนี่ยคือมันเว้าเข้าไปตรงเนี้ยแล้วคือให้นั่งยังไงนั่งอย่างนี้คือถ้านั่งที่เออร์โกนอมิกเหรอคือสบายเหรอนั่งเนี่ยคอมันก็จะหักอย่างเงี้ยมันคือสบายเหรอเพลง เนาะแทนที่จะทำให้มันแบบนูนขึ้นมาเพื่อรองรับคอของเราตรงเนี้ยน่าจะใช้ฟองน้ำไม่มากหรอกมั้งอ๋อเหรออย่างคนสูงก็จะพอดี อ๋องั้นก็ทำให้แบบเป็นแบบปรับได้แล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้ทำให้สบายขึ้นเลยเอาจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่มีทางเลือกเลย เนี่ยเพราะว่าเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าต้องกดคอลงไปคือถ้ามันอันเล็กเนี่ยมันก็จะแบบเก่งๆถ้ามันใหญ่ก็น่าจะดีเราก็เลยใช้แบบนี้แทน